ลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึเข้มชายหนุ่มวัยกลางคนที่ต้องใช้ชีวิตเพียงลำพังเนื่องจากเขาเพิ่งถูกเมียทิ้งไปชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็แวะเวียนมาให้กำลังใจอยู่ไม่ขาดเพราะเข้มนั้นเป็นคนจิตใจดีเขามักจะแบ่งผลไม้ในสวนให้ชาวบ้านอยู่เสมอจึงเป็นที่รักของใครหลายคนด้วยความที่เขาเป็นคนหน้าตาดีจึงทำให้มีหญิงสาวมากหน้าหลายตามาติดพันก่อนที่เข้มจะตกลงปลงใจคบหากับมนสาวสวยต่างหมู่บ้านและได้พามาอยู่ด้วยกันที่บ้านสวนแห่งนี้ทั้งคู่ช่วยกันทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งมนนานช่วยเข้มดูแลต้นมะม่วงในสวนที่ปลูกอยู่เต็มพื้นที่หลายไร่ทั้งรดน้ำใส่ปุ๋ยงานหนักเพียงใดเธอก็ไม่เกี่ยงจนอยู่มาวันหนึ่งในขณะที่มนนั่งอยู่ในบ้านเธอก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากด้านนอกเมื่อเดินออกมาดูก็เห็นว่าเข้มกำลังยืนเถียงกับยายคนหนึ่งอยู่ลูกกูมันรักมึงจะตายมันจะทิ้งมึงไปได้ยังไงไอ้เข้มอีสวยมันทิ้งฉันไปหลายวันแล้วแม่ก็เห็นว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่แม่ไปตามหามันที่อื่นเถอะมึงจะให้กูไปตามหามันที่ไหนมันก็มีแต่ที่นี่แหละทั้งคู่ยืนทะเลาะกันอยู่นานมนที่ยืนมองอยู่ห่างๆก็พอจับใจความได้ว่ายายคนนี้คือยายเอี่ยมเป็นแม่ของสวยเมียเก่าของเข้มที่มาตามหาลูกสาวเข้มที่ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงจึงตัดรำคาญด้วยการหยิบเงินจำนวนหนึ่งออกมาแล้วยื่นให้กับยายเอี่ยมเพราะรู้ดีว่าที่ยายเอี่ยมมาหาก็เพียงเพราะต้องการเงินไม่ได้เป็นห่วงลูกสาวแต่อย่างใดซึ่งยายเอี่ยมแกก็รีบรับไว้และยอมกลับไปแต่โดยดีเย็นวันนั้นในขณะที่มนกำลังเดินกลับบ้านหลังจากที่เพิ่งทำงานเสร็จเธอก็สังเกตเห็นเมฆคลึมราวกับฝนกำลังจะตกก่อนที่เธอจะนึกบางอย่างขึ้นมาได้จึงรีบวิ่งไปที่หลังบ้านทันทีเมื่อมาถึงมนก็เห็นว่าโอ่งดองมะม่วงที่ตั้งเรียงรายกันอยู่นั้นถูกปิดฝาไว้หมดแล้วเธอจึงโล่งใจเพราะถ้าฝนตกลงมาใส่คงไม่ดีแน่ในขณะที่มนหันหลังกำลังจะเดินกลับเข้าบ้านเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจนต้องหันหลังกลับไปมองมนถึงกับสะดุ้งเมื่อเห็นว่าเสียงนั้นมันดังมาจากโอ่งใบสุดท้ายที่มีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ด้านบนมนจะทำอะไรนะมนสะดุ้งโยงจากเสียงของเข้มที่ตะโกนมาเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงดังมาจากโอ่งฉันว่าต้องมีอะไรตกลงไปแน่ๆโอ่งใบนี้พี่เลี้ยงปลาไว้มันโดดแบบนี้เป็นประจำแหละพี่เลยเอาหินมาวางทับไว้นี่ไงเข้มยังบอกอีกว่าแถวหลังบ้านงูมันเยอะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามามนที่ได้ฟังอย่างนั้นก็พยักหน้ารับก่อนจะพากันกลับเข้าไปในบ้านกลางดึกคืนนั้นสายฝนได้เทลงมาอย่างหนักพร้อมกับลมกันโชกแรงราวกับพายุด้วยความเป็นกังวลว่าต้นมะม่วงในสวนจะเสียหายจึงทำให้มนนอนไม่หลับหญิงสาวนอนรอจนฝนเริ่มซาจึงได้ลุกขึ้นไปถือตะเกียงก่อนจะเดินออกจากบ้านท่ามกลางความมืดมิดระหว่างทางมีเพียงเสียงเหยียบใบไม้ที่ดังอยู่ตลอดทางที่เดินบรรยากาศหลังฝนตกใหม่ที่เย็นเยือก ทำให้มนรู้สึกขนลุกขึ้นมาดื้อ
เธอเดินส่องไฟไปที่ต้นมะม่วงทีละต้นก็พบว่าลูกมะม่วงที่เพิ่งติดไม่ได้เสียหายมากนักมนเดินตรงไปยังที่มาของเสียจนมาหยุดอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งก็เห็นว่ามีลูกมะม่วงตกอยู่เต็มผืนทันใดนั้นได้มีหยดน้ำสีเหลืองหยดลงมาที่หลังมือของมนที่ถือตะเกียงอยู่เธอคิดว่าเป็นเม็ดฝนแต่พอดมดูกลับมีกลิ่นแปลกๆมนค่อยๆแงนหน้าขึ้นไปมองก็เห็นเป็นร่างของหญิงสาวตัวขาวซีดยืนอยู่บนกิ่งของต้นมะม่วงกำลังจ้องมองมาที่เธอออกไปจากที่ของกู มนกรีดร้องออกมาสุดเสียงก่อนจะวิ่งเตลิดกลับบ้านไปด้วยความหวาดกลัวเช้าวันต่อมามนที่ยังคงมีอาการสั่นผวาก็ได้เล่าเรื่องที่เธอถูกผีหลอกเมื่อคืนให้เข้มฟังแต่แทนที่เข้มจะเป็นห่วงเขากลับตะคอกเสียงดังว่ามนนั้นเพ้อเจ้อและให้หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วก่อนที่เขาจะบอกให้เธอไปล้างหน้าล้างตาแล้วเตรียมตัวเอามะม่วงดองไปส่งที่ตลาดบ่ายวันนั้นมนก็ได้เอามะม่วงดองมาส่งที่บ้านของยายจันซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำก่อนที่มนจะตัดสินใจนั่งอยู่ที่แคร่หน้าร้านเพราะเธอกลัวและยังไม่อยากกลับบ้านในตอนนี้เป็นอะไรล่ะนางมนทำไมเอ็งยังไม่รีบกลับบ้านฉันกลัวจะยายฉันเพิ่งถูกผีที่สวนหลอกมาเมื่อคืนยายจันกับพวกชาวบ้านที่อยู่ในร้านที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบพากันล้อมวงเข้ามาด้วยความอยากรู้อยากเห็นลักษณะที่เอ็งเล่ามามันเหมือนอีสวยเมียเก่าไอ้เข้มอยู่นะหมายความว่ายังไงจ๊ะเมียเก่าพี่เข้มตายแล้วเหรอข้าก็ไม่รู้หรอกก่อนหน้านี้ไอ้เข้มกับอีสวยมันก็รักกันดีแต่หลังๆมาเห็นมันทะเลาะกันบ่อยจนได้ข่าวว่าอีสวยทิ้งไอ้เข้มไปอยู่กับชู้นั่นแหละมนที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เล่าเรื่องที่ยายเอี่ยมมาตามหาลูกสาวเมื่อวานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มนเริ่มรู้สึกแปลกๆเธออยู่คุยกับยายจันและพวกชาวบ้านจนถึงค่ำก่อนจะขอตัวกลับเมื่อมาถึงบ้านมนก็มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างทำให้เธอเดินอ้อมมายังหลังบ้านที่เข้มห้ามนักห้ามหนาไม่ให้เธอมามนสะดุ้งโยงเมื่อมีเสียงเคาะดังมาจากโอ่งใบเดิมเธอรวบรวมความกล้าทั้งหมดเดินเข้าไปด้วยใจที่เต้นรัวก่อนจะยกหินก้อนใหญ่ออกมนเอื้อมมือไปจับที่ฝาโอ่งในขณะที่เสียงเคาะยังคงดังอยู่ต่อเนื่องเธอกลั้นใจเปิดฝาโอ่งออกอย่างรวดเร็วแต่แล้วสิ่งที่อยู่ด้านในกลับมีเพียงน้ำสีดำอยู่เต็มโอ่งอยู่ๆผิวน้ำก็กระเพื่อมขึ้นมาเธอค่อยๆชะโงกหน้าลงไปมองก่อนที่จู่ๆจะมีใบหน้าขาวซีดโผล่ขึ้นมาจากน้ำมนร้องออกมาสุดเสียงก่อนจะล้มหงายหลังลงด้วยความตกใจเมื่อเห็นว่าใบหน้านั้นเป็นคนเดียวกับที่เธอเห็นเมื่อคืนทันใดนั้นเองเข้มก็ได้วิ่งออกมามนที่เห็นเข้มกำลังเดินเข้ามาหาเธอก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงก่อนจะลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกไปด้วยความกลัวไอ้เข้มมึงฆ่ากูผีสาวพุ่งกระโจนเข้ามาบีบคอเข้มอย่างโกรธแค้นเขาร้องดิ้นทุรนทุรายด้วยความกลัวก่อนที่ภาพเบื้องหน้าจะมืดดับลงรุ่งเช้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้บุกมายังบ้านของเข้มหลังจากที่ได้รับแจ้งจากมนพร้อมกับชาวบ้านที่มามุงดูกัน โดยที่ตำรวจพบร่างของเข้มนอนหมดสติอยู่ที่ข้างโอ่งซึ่งในโอ่งนั้นมีศพของสวยถูกดองไว้ภายในชาวบ้านต่างพากันผะอืดผะอมเพราะพวกเขาได้กินมะม่วงดองจากเข้มอยู่เป็นประจำเข้มได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวก่อนที่เขาจะรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าเมียของตัวเองเหตุเพราะเรื่องชู้สาวที่เมียของเขาแอบไปมีคนอื่นหลังจากวันนั้นมนก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้านของเธอปล่อยให้บ้านสวนแห่งนี้ถูกทิ้งร้างโดยที่ชาวบ้านก็ยังคงเห็นวิญญาณของสวยออกมาปรากฏกายอยู่ที่สวนมะม่วงแห่งนี้ในทุกค่ำคืนติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องซ่อนศพผีหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ